เลยใช่โอ้เนี่ยเห็ดแล้วก็เห็ดไข่พี่น้องอู้ดอกไงดิป้าดูมึงนะเต็มมืออะไรเนี่ยการดอกแรกนะครับเนาะเท่าที่ทำการเตะถิ่มนะครับเนาะดอกแรกเพื่อเปิดลาบให้มันมันครับผมมันเหม็นเห็นไข่เพราะว่าโอ้เดี๋ยวพอแล้วครับกินไตเบียร์เอาไม่เก็บมันคือไตเบียร์ดิเอามาดูมือเนี่ยเหรอดูมึงมันนี้ไม่เก็บแม่มันเก็บเพชรกับผมมันควรจะขึ้นตัวดิเสียดายโกนเอาแค่ตั้งเถาเนี่ยก่อน1 ปีมี1 ครั้งไม่ได้เต็มตากับดิไม่ได้เนี่ยเราดุ้งมันก็สีดยาไว้เท่านี้น่าครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเฮ้ยถ้าใครเอฟซีกันนะเฮ้ยเก็บนี่แดงยังไงไม่ค่ะนี่แดงดอกนึงไม่ดอยหน่อยไหมเจ้าไปยังมือเสากับไปยังที่เขาไหมนั่นนี่หัวขาดดิ